ดราม่าเดอร์มาทีชยาย่าเอ็กซ์คุณเมย์จริงๆแล้วผมไม่ได้สนใจหรอกมันมีกรณีดาราทะเลาะกันฮุบธุรกิจอย่างเงี้ยผมก่อนหน้านี้ผมก็ไม่ได้ดูแต่ว่าเรื่องนี้ผมสนใจ2ประเด็นผมไม่ได้รู้จักคุณเมย์ผมไม่ได้ตามดาราไทยแต่ผมรู้จักพี่หมอกลางเป็นอย่างดีแล้วผมตามคอนเทนต์เขาผมว่าพี่หมอกลางเป็นหนึ่งในคนที่ทำคอนเทนต์ให้ความรู้คนได้เยอะในเชิงวิทยาศาสตร์ในเชิงจิตวิทยาอะไรอย่างเงี้ยนะเขาทำคลิปเก่งเขาอธิบายดีแล้วก็เป็นคนที่อัธยาศัยดีน่ารักแต่ประเด็นที่2ก็คือว่าหนึ่งในผู้ร่วมปัญหาตรงนี้มันมีคนที่เรารู้จักก็คือยาย่าที่น้องยาย่าเรียนไฟแนนซ์มากับผมในหลายห้องเลยพี่บวงคือรู้จักกันในระดับหนึ่งตอนเรียนแต่ว่าหลังจากเรียนจบก็ไม่ได้รู้จักกันนะก็คือห่างหายกันมานานมันก็เลยทำให้ผมมาสนใจกรณีนี้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วคนที่เรารู้จักคนนี้อายุเท่าเราวิจารณญาณในการอ่านเขียนพูดคุยถกเถียงก็อาจจะไม่ห่างกันมากเนี่ยผมก็อยากจะดูว่าเขาจะรับมือสถานการณ์นี้ตรงไหนเขามีความผิดมากน้อยแค่ไหนในเรื่องนี้ผมสนใจแค่นี้เองทีนี้ถามพี่บวงหลังจากดูไลฟ์หรือว่าเรื่องมันผ่านมาประมาณอาทิตย์นึงแล้วเนี่ยพี่บวงมองเรื่องนี้ยังไงคือผมคิดว่าถ้าเอาบทสรุปณปัจจุบันเลยนะที่คุณเมย์ต้องการเพราะคุณเมย์เป็นคนเปิดประเด็นเรื่องนี้ในสังคมโซเชียลถูกไหมที่คุณเมย์ต้องการเนี่ยมีอยู่2อย่างแรกคือขายหุ้นของตัวเองอย่างที่2คือได้รับเงินปันผลหรือเงินส่วนแบ่งอย่างเป็นธรรมซึ่งในประเด็นแรกเนี่ยตัดออกไปเลยประเด็นแรกเนี่ยไม่ make sense เลยเพราะว่าถ้าอยากจะขายแล้วมันไม่มีคนซื้อมันจบแค่นั้นมันก็ขายไม่ได้ถูกปะเพราะฉะนั้นเนี่ยประเด็นมันอยู่ตรงที่จะได้รับส่วนแบ่งที่เป็นธรรมหรือเปล่าซึ่งตรงเนี้ยมันก็วัดดูกันที่เอกสารหลังบ้านถูกไหมแล้วก็ให้ศาลตัดสินเป็นคดีแพ่งใช่เพราะว่าณปัจจุบันตามความเข้าใจของผมเนี่ยคือบริษัทมีการยื่นปิดบริษัทแล้วถูกป่ะใช่ยื่นปิดแล้วคือพอมันจะปิดเนี่ยมันก็เท่ากับว่ามันก็พอปิดเสร็จมันจะเหลือเงินไงก้อนหนึ่งก็ตรงนั้นมันก็แบ่งกันซึ่งผมคิดว่ามันไม่น่าจะแบ่งยากนะมันก็แบ่งกัน4 ส่วนป่ะเพราะว่าญาติคุณเมย์ก็มีหุ้นอยู่ 25%ใช่ปัญหาคือตอนปิดแล้วมันจะเหลือเงินอยู่เท่าไหร่อันนี้แหละผมว่าที่เป็นปัญหาคือเงินมันโดนไซฟอนออกไปบริษัทอื่นหรือยังโหตรงนี้มันคือความไม่เป็นธรรมในมุมของคุณเมย์ก็คือว่ามันมีบริษัทลูกที่ทั้งเปิดสาขาเพิ่มแล้วผ่องถ่ายลูกค้าไปแล้วมีกรณีที่ว่ามึงมาอะไรมาจองคอร์สจ่าย999แต่ว่าไอ้เงินตัวเต็มคอร์สไปจ่ายอีกสาขาหนึ่งที่คุณเมย์ไม่ได้มีส่วนด้วยอะไรประมาณนี้ใช่ไหมซึ่งตรงเนี้ยถ้าจะพูดให้เป็นกลางคนอย่างเราไม่มีทางรู้ข้อมูลอยู่แล้วถูกปะเขาต้องไปคุยกันที่ศาลเป็นคนมีสิทธิ์ดูข้อมูลแล้วก็ตัดสินปะถูกไหมเพราะฉะนั้นมันก็จบแค่นั้นไงใช่แต่ปัญหาก็คือคุณเมย์มาทำให้เรื่องนี้แดงในที่สาธารณะปุ๊บมันก็เลยกลายเป็นมันต้องมีคนเจ็บก็คือในมุมของกระแสสังคมเรียกว่าทุบมะข้าวมะแกงก็คือเตรียมบวกเละงานนี้คือบวกเละใช่ไหมล่ะอันนี้พูดเป็นกลางไหมหรือว่ามันมีแบบว่าในมุมไหนที่ผมหวังฝั่งใครไหมไม่หวังผมว่าพี่บวงพูดกลางเพราะว่าผมมองว่าเรื่องนี้มันคือใจความหลักคือคน2คนตีกันเพราะว่าในรายการก็บอกอยู่แล้วว่าคนที่เป็นตัวเชื่อมทุกอย่างคือยาย่าคือยาย่าของเรานี่เองยาย่าของเราเนี่ยเป็นเพื่อนทั้งฝั่งพี่หมอแล้วเป็นเพื่อนทั้งฝั่งคุณเมย์แล้วดึงทุกคนเนี่ยมาทำงานร่วมกันทีนี้คุณเมย์ก็พูดในรายการว่าตัวเขาเองเขาไม่ได้มีปัญหาอะไรกับทั้ง2หมอเขายังให้ความเคารพอยู่หมายความว่าอะไรหมายความว่าที่มึงออกมาตีกันน่ะมันเป็นเรื่องของผู้หญิง2คนที่เคยเป็นเพื่อนรักออกมาทำคลิปแต่งหน้าด้วยกันแล้วก็วันนี้คือทะเลาะกันแบบไม่เผาผีแล้วผมมองแค่ว่าเรื่องนี้ปัญหามันอยู่ที่2คนนี้หมออาจจะมีส่วนเกี่ยวไหมแต่มันเป็นส่วนเกี่ยวน้อยเพราะว่าเขาเป็นคนนอกแล้วเราไม่รู้ว่าเขาทะเลาะกันเรื่องอะไรถ้าเกิดว่าเราจะไม่มองฝั่งมุมกฎหมายแล้วนะอันนี้เรามองแบบเหมือนเพื่อนเอาปัญหามาเล่าแล้วเราจะตัดสินว่าเฮ้ยเฮียกูผิดเป้าวะอะไรเงี้ยมันเป็นข้อมูลที่ไม่มีใครรู้หมายความว่าเราไม่รู้ว่าคุณยาย่ากับคุณเมย์ตีกันเรื่องอะไรทะเลาะกันเรื่องอะไรไม่เผาผีกันขนาดไหนถึงขั้นที่ว่ามึงไม่สามารถคุยกันหลังบ้านแล้วจบกันง่ายๆได้แล้วมันถึงขั้นที่ว่าอีกคนนึงออกมาแล้วคือมาทำลายฝั่งตรงข้ามคือกูเอามึงจมกูเอาชื่อเสียงมึงป่นปี้มึงพังกันหมดแน่นอน
มันเป็นทรงนั้นไปแล้ว อืม ก็คือ อืม มันไม่สามารถคุยกันแบบอย่างถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบคือ ผมกับพี่บ่วงทำอะไรงี้สมมติว่าทำธุรกิจด้วยกันเงี้ย ถ้าสมมติว่าวันหนึ่งเราไปกันไม่รอด มันอาจจะไม่ลงตัวมีคนหนึ่งทำมากกว่าน้อยกว่าไม่โอเค ถ้ามึงเลือกพาร์ทเนอร์มาทำธุรกิจด้วยกันได้ดี สิ่งที่มันควรจะเป็นแบบโดยนอร์มก็คือ ผมกับพี่บ่วงนั่งคุยกันหลังไมค์แล้วก็บอกไอ้เหี้ยพี่บ่วงเราไปต่อไม่ได้แล้วก็แบ่งกันแล้วก็จบ ถูกป่ะมันไม่มีความจำเป็นที่มันมีคนหนึ่งอ่ะมันต้องออกมาทำลายอีกคนหนึ่งขนาดนี้ แล้วในมูฟที่คุณเมย์ออกมาทำลายมันไม่ได้แค่โดนยาย่ามันโดนพี่หมอไปด้วย ในการที่คุณเมย์ออกมาพูดตรงนี้ใช่ไหมซึ่งเราก็ไม่รู้ฝั่งพี่หมอทีนี้เราพักคุณเมย์กับคุณยาย่าไว้กูคิดว่ามันไม่มีทางรู้ได้เลย ถ้าเขาไม่พูดว่าใครเป็นคนผิดมันเป็นไปได้ทั้ง2เคสในมุมกูนะคือเป็นได้3เคสพูดใหม่ปัญหาอยู่ที่ยาย่าอาจจะเป็นหุ้นส่วนที่ไม่ดีแล้วเอาเปรียบอาจจะแบบว่าให้เพื่อนๆหมอตกลงตามตัวเองไปด้วยคือเราไปกันแค่นี้อาจจะเป็นปัญหาที่คุณยาย่าหรือมันอาจจะเป็นปัญหาที่คุณเมย์อาจจะเป็นพาร์ทเนอร์ที่ไม่ดีที่คุณยาย่าก็บอกในรายการบอกว่าเนี่ยก็ดูพูดจาแบบนี้ใครมันจะอยากไปร่วมงานด้วยอะไรประมาณเนี้ยมันเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นที่คุณเมย์หรือ3คือมึงแบบว่ามึงหนักทั้งคู่ก็คือมึงคุยกันดีๆไม่ได้ผมมองว่ามันอาจจะเป็นได้ทั้ง3กรณีแต่ผมไม่รู้ว่ากรณีไหนเพราะว่าเขาไม่พูดใช่ไหมนะทีนี้พอเรามาดูในส่วนของที่ออกโขนกระแสเนี่ยเอาเราวิเคราะห์สิ่งที่ยาย่าพูดนะคือช่วงเปิดเนี่ยเรียกว่าสวยงามไม่ได้เจอหน้ายาย่ากันมานานก็โอเคแต่งตัวสะสวยพูดจาดีเรียกว่าเปรียบเทียบสมัยก่อนก็คือเตรียมพรีเซนต์มาดีแต่ช่วงแรกอธิบายดีแต่พอมันเข้าช่วงพี่หนุ่มเริ่มจี้แล้วอะมันเริ่มลวนแล้วพี่ผมระบบมันเริ่มไปแล้วภาพเก่าๆที่กูเคยเห็นยาย่ามันก็เริ่มออกมาว่ามึงเตรียมมาได้ส่วนหนึ่งแต่ว่าถ้าเกิดว่ามึงจะเอามาคุยกันแบบเรียลทอล์กอ่ะมันคุยไปได้ไม่เยอะมากคือถ้ามันเรียลทอล์กมันต้องอยู่ในหัวมึงอยู่แล้วอะเตรียมมามันไม่สามารถเตรียมมาได้ทั้งหมดใช่แล้วภาพหนึ่งที่เห็นเลยก็คือกูนึกภาพกูจินตนาการนี่เดาๆนะออกเลยว่าก่อนเข้ารายการคือยาย่าต้องประมาณแบบพี่ตั้มทนายช่วยหนูนะอย่าปล่อยให้หนูเวิร์กวางนะพี่พูดแทรกหนูนะหนูอะไรประมาณเนี้ยคือกูจะนึกสไตล์ประมาณนี้ออกว่าไอ้เชี่ยมันมีความลนถ้าให้เราไปนั่งในโหนกระแสมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายพี่บวงมันมีความตื่นอยู่แล้วยาย่าอาจจะไม่ได้เป็นคนที่พูดเก่งขนาดนั้นมันก็เข้าใจได้ว่าทำไมทนายถึงเอาแอร์ไทม์ไปเยอะขนาดนั้นคือมีความจำเป็นที่ต้องช่วยยาย่าเยอะหน่อยอันนี้มันเป็นอีกอย่างหนึ่งที่แบบว่ากูเห็นแบบชาวเน็ตพูดกันเยอะมากว่าแบบทนายมาแทรกอยู่นั่นน่ะแต่ในมุมกูคือเอาไอ้เฮียก็จ้างทนายมาทนายมันก็ต้องแทรกจังหวะที่มันต้องพูดป่ะวะก็ใช่แต่มึงแต่ว่าแบบลูกความแม่งจะพูดผิดอะทนายมันก็ต้องแทรกคือมึงลองนึกภาพว่าถ้ามึงเป็นทนายอะมึงนั่งอยู่ในรายการโหนกระแสแต่มึงปล่อยให้ลูกความพูดสาวไส้ตัวเองอะไอ้เฮียมันจะมีใครมาจ้างมึงอีกใช่ทนายมันต้องปกป้องตัวเองป่ะวะทนายมันต้องปกป้องลูกความที่อาจจะพูดไม่ค่อยรู้เรื่องหน่อยว่าคือถ้าทนายมันไม่ปกป้องลูกความไอ้เหี้ยมันไม่มีใครจ้างทนายคนนี้แล้วมึงลองนึกในมุมนี้ดิรายการโหนกระแสนะเว้ยแต่มันกลายเป็นว่าดูกันกี่ล้านอ่ะมันกลายเป็นว่าพอมึงแทรกเยอะๆแล้วจุดที่มึงพูดมันก็งงเหมือนกันอ่ะมันก็เลยทำให้คนมันอาจจะไม่ชอบได้เพราะว่าปัญหามันคืออย่างนี้วิธีการสื่อสารของคุณเมย์คือมาแบบเรียลทอล์กมาแบบเหมือนกับว่าบางละจันคือกูพร้อมเปิดหมดกูไม่มีอะไรเลยกูไม่มีเตรียมอะไรแต่ว่าฝั่งยาย่ากับทนายชัดเลยว่าวิธีการสื่อสารในรายการพยายามพูดเข้าทางกฎหมายคือไม่ได้ต้องการจะมาทะเลาะกับเมย์แต่ต้องการจะออกมาบอกว่าเมย์ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องมาตั้งนานแล้วนะบริษัทเราแยกจากคุณมานานแล้วคุณไม่ได้เกี่ยวคุณไม่ได้ทำงาน1 2 3 4แบรนด์เราเริ่มมาจากนั้นมันเป็นการเอาหลักฐานทางกฎหมายเนี่ยมายันข้างหน้ามันไม่ได้เป็นการพูดแบบเรียลทอล์กซึ่งพี่หนุ่มเนี่ยเขาเป็นพิธีกรสายเรียลทอล์กไงเขาต้องการจี้เขาต้องการถามจริงๆมันเลยมีหลายจุดที่มันอาจจะดูกึกกักแล้วสุดท้ายมันเลยกลายเป็นว่าทนายกับยาย่าอาจจะไม่ได้หลุดกรอบที่เตรียมมาในการพูดประเด็นทางกฎหมายทางเอกสารแต่ในทางสายตาประชาชนมันเสียฟอร์มมันเสียเชิงก็คือมึงเสียเรื่องชื่อเสียงไปเลยอันนี้คือกูดูแล้วกูตีความแบบนี้พี่บ่งมองเหมือนหรือต่างกับผมมากน้อยแค่ไหนเรื่องนี้คือกูพยายามคิดไอ้ประเด็นช่วงแบบว่าตอนที่เขาปิดพิมพ์ย่าคลินิกแล้วกูว่าตรงนั้นน่ะมันเป็นปัญหาตอนแรก
ก็คือฝั่งเมย์เนี่ยบอกว่าเอาหุ้นไปฝากแต่ว่าฝั่งยาย่าเนี่ยบอกว่าขายขาดแล้วก็มีการโอนเงินไปแล้วไม่ได้ฝากหุ้นคือตรงเนี้ยกูคิดว่าถ้ามึงลองเปลี่ยนก็คือเมย์พูดอีกอย่างยาย่าพูดอีกอย่างเหมือนเดิมแต่ทั้งสองฝ่ายไม่มีหลักฐานทางกฎหมายเป็นกิจจลักษณะมาโชว์เลยมันก็ฟังใครไม่ขึ้นอ่ะมันก็เถียงกันเมย์บอกว่าอันนี้ฝากหุ้นนะยาย่าบอกไม่ใช่มันก็พูดกันเรียวๆได้ทั้งคู่แต่มันพูดคนละแบบกันอ่ะมันก็เลยเหมือนว่าแล้วมันต้องเชื่อใครถ้าอย่างนั้นอ่ะก็คือมันก็เรียวทั้งคู่แล้วไงแต่มันก็เชื่อใครไม่ได้อยู่ดีคือทางยาย่าก็มีหลักฐานชัดเจนส่วนคุณเมย์ก็มาในทรงว่าเขาก็เปิดเลยว่าก็กูไม่มีหลักฐานไงเพราะว่าที่ทำเนี่ยมันเป็นการทำหลบเลี่ยงการถือหุ้นนอมินีแต่ว่าใช่เพราะว่ากูยอมรับว่าเมย์เขาพูดมีเหตุผลเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยที่มันต้องทำแบบเนี้ยเพราะว่าเมย์เขามีคดีความอยู่มันก็เลยแบบว่ามันต้องดูแบบหลบเลี่ยงมันดูทำอะไรไม่เป็นกิจจลักษณะกูยอมรับว่าตรงนี้มันก็เป็นเหตุเป็นผลซึ่งถ้าจะให้คิดกันตามหลักกันสำหรับกูอ่ะมันไม่สำคัญว่าใครถูกใครผิดในดีเทลตรงนี้แต่ว่าที่ชาวบ้านชาวช่องมันตามเสือกเนี่ยมันตามเสือกแค่ตรงที่ว่าธุรกิจเดอร์มาทิชเนี่ยผมมองว่าประสบความสำเร็จจากชื่อเสียงของทีมงานบริหารโดยเฉพาะมีพี่หมอกลางเป็นตัวหลักเพราะฉะนั้นแอสเซทที่มันมี value มากๆมันคือความไว้เนื้อเชื่อใจของสังคมทีนี้พอคุณเมย์ออกมาตีอย่างนี้เนี่ยฝั่งทีมพี่หมอกลางหรือยาย่าเนี่ยมันมีจุดหนึ่งที่มึงจะต้องมาพรูฟกับสังคมที่เอานอกเรื่องจากเอกสารทางกฎหมายออกไปนะคือคุณเป็นผู้ร่วมทำธุรกิจที่คุณแฟร์กับเพื่อนร่วมทางของคุณไหมหรือคุณเป็นคนฮุบกิจการที่มองผลประโยชน์อย่างเดียวกูว่าประเด็นที่สังคมต้องการมันมีแค่เรื่องนี้เรื่องเดียวไว้พี่วงเรื่องอื่นอ่ะมึงไปสู้กันในศาลใครชนะใครแพ้ไม่มีใครสนใจแต่ว่าเขางงแค่ว่าคุณยาย่าคุณฮุบไหมคุณฮุบแล้วคุณบีบแบบว่าไม่สนใจเพื่อนเลยมองแค่ว่ากูต้องการกินเค้กก้อนใหญ่หรือเปล่าเนี่ยตรงนี้ต่างหากที่ยาย่าควรจะออกมาชี้แจงแล้วถ้ามึงชี้แจงเรื่องนี้ไม่ได้สิ่งที่มันเสียคือฝั่งทีมพี่หมออันนี้คือกูมองแบบนี้นี่แหละจุดเนี้ยที่กูมานั่งคิดแล้วกูได้บทสรุปที่ว่าจริงๆยาย่าไม่ต้องออกมาชี้แจงเลยเพราะว่าการที่คุณเมย์ออกมาทำแบบเนี้ยฝั่งยาย่ากับพี่หมอชื่อเสียงระเบิดป่นปี้ถูกปะอันนี้มันเป็นหลักฐานในตัวมันเองแล้วว่าก่อนหน้านั้นน่ะที่พริมย่าคลินิกเขาต้องปิดเพราะว่าตอนนั้นคุณเมย์โดนคดีมันไม่ใช่หลักฐานเหรอตอนนั้นคุณเมย์บอกว่าโดนคดีแต่ว่าไอ้ที่โดนคดีไม่น่าเกี่ยวนะแต่ตอนเนี้ยขนาดยาย่าฝั่งพี่หมอไม่ได้โดนคดีแต่ชื่อเสียงป่นปี้ไปแล้วเพราะดราม่าเพราะฉะนั้นคุณเมย์ไม่สามารถบอกได้ว่าเฮ้ยไอ้ตอนนั้นที่โดนคดีอ่ะไม่เกี่ยวกับไอ้การที่พิมพ์ย่าคลินิกต้องปิดไม่ถูกเหรอโดยตัวมันเองอ่ะที่คุณเมย์ออกมาทำลายชื่อเสียงของอีกฝั่งอ่ะมันเป็นการพิสูจว่าคุณเมย์ผิดตั้งแต่แรกป่ะวะใช่ไงคือมันถึงมีกูถึงได้บอกว่าแบบจริงๆอ่ะอีกฝั่งแม่งไม่ต้องทำเลยคุณเมย์อ่ะพิสูจว่าตัวเองผิดตั้งแต่ออกมาเปิดประเด็นนี้ให้กับสังคมแล้วเว้ยใช่คือในมุมกูนะถ้ากูเป็นยาย่าถ้ากูจะต้องมาออกรายการแล้วมาพูดเรื่องคดีเนี่ยกูไม่ออกดีกว่าแต่ถ้าเกิดกูจะออกอ่ะกูจะออกมาตีให้ตรงประเด็นแล้วว่าคนแบบนี้ทำไมเราถึงร่วมงานไม่ได้ซึ่งมันไม่ใช่ความผิดสำหรับกูคือเรามองว่าเพื่อนทำงานมาปั้นแบร์มาด้วยกันแต่วันหนึ่งอ่ะเพื่อนมึงอ่ะไอ้เชี่ยนิสัยไม่ดีอู้งานเอาแต่ส่วนแบ่งแล้ววันหนึ่งมึงคิดว่าเฮียมึงอยากจะทำงานต่อแล้วมึงไม่อยากร่วมงานกับคนนี้แล้วอ่ะมันก็ไม่ได้เป็นความผิดมึงต้องทำยังไงมันทำใช่นึกภาพออกไหมถ้ามันเป็นทรงนั้นมึงนึกออกปะถ้าสมมุติว่าเมย์เขาจะบอกว่าเฮ้ยแบรนด์เนี้ยมันเขาทำมาเพราะชื่อเสียงเขานะผมจะบอกเลยว่าใช่มันมีชื่อเสียงเพราะคุณและมันก็ดับเพราะคุณเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าผมไม่อยากทำงานกับคุณแล้วอ่ะคุณจะมาบอกว่าผมฮุบเหรอใช่ไงก็คือชีวิตนี้ผมต้องอยู่กับคุณไปตลอดเหรอผมต้องรุ่งไปพร้อมกับคุณแล้วผมต้องดับไปพร้อมกับคุณเหรออันนี้ผมเป็นด้วยมันต้องเป็นแบบนั้นเว้ยจริงๆภาพมันต้องเป็นแบบนั้นมันเลยเป็นประเด็นที่ว่าเราไม่รู้ว่าเขาทะเลาะกันเรื่องอะไรอันนี้คือในมุมผมกลับมาจุดเริ่มแรกก็คือว่าเราไม่รู้ว่ามันตีกันเรื่องอะไรแล้วมันเกลียดกันเรื่องอะไรมันถึงขนาดเราต้องมาทำลายขนาดนี้คือมันไปได้ที่ยาย่าอาจจะไม่แฟร์หรือคุณเมย์อาจจะนิสัยไม่ดีหรือทั้งคู่มันพังเพราะฉะนั้นถ้ากูเป็นยาย่ากูจะออกมาพูดกูต้องออกมาตีให้เห็นว่าปัญหาไม่ได้อยู่ที่กูปัญหาคืออีนี่ไม่น่าร่วมงานด้วยมันจะเป็นทรงนี้แทน
แต่ว่าพอยาย่าไม่แตะตรงนี้แล้วไปพูดเรื่องกฎหมายเยอะๆแล้วพี่หนุ่มจี้ก็คือตอบก็ไม่ตรงก็งงกันไปกันมาว่าบริษัทมึงรายได้50 ล้านแต่ว่ามึงขายหุ้น300,000มันยังไงแล้วย่าก็แบบยืนยันใช่ค่ะอะไรเงี้ยมันเลยกลายเป็นว่ามึงเสียพื้นที่ในการที่มึงจะตีประเด็นที่สำคัญเพราะว่ามึงเลี่ยงที่จะไม่ตอบแต่มันถามว่ามันเลี่ยง 100% ไหมมันก็ไม่เพราะว่าในช่วงท้ายของรายการนะพี่บวงมันมีจังหวะหนึ่งที่ย่ามันเริ่มจะหลุดแล้วมึงเห็นแล้วว่าอะไรย่าอารมณ์มันเริ่มออกแล้วมันก็พูดประมาณว่าก็คือคุยกับคุณเมย์ว่าเนี่ยปกติเขาคุยกันหนูก็คุยแรงกว่านี้อีกนะหนูไม่อยากร่วมงานด้วยแล้วแต่ว่ามันเป็นการบอกให้เห็นว่าเราไม่อยากร่วมงานกับคุณแล้วแต่มันไม่มีเนื้อเรื่องแบ็กอัพไงว่ามันไม่มีเหตุผลไงว่าเพราะอะไรว่าเขาทำตัวแย่แค่ไหนถ้ายาย่าตีโจทย์ตรงนี้ออกนะกูว่าทุกอย่างมันจะกลับมามันจะเป็นการเหมือนกับว่าไอ้เชี่ยมันจะขึ้นมันจะมาทางมึงอีก1 ครั้งเพราะฉะนั้นพอมึงตีตรงนี้ไม่แตกมันก็มองไปได้2 ประเด็นว่ามันเป็นกรอบของการเถียงทางกฎหมายเหรอเขาไม่อยากให้มึงพูดเหรอหรือท้ายที่สุดแล้วเหตุผลเบื้องหลังมึงก็มีแผลเหมือนกันมันก็เป็นไปได้มันเป็นไปได้บอกว่าความเป็นไปได้อย่างที่3คือบัดซบทั้งคู่มันมีอะไรสักอย่างทั้งคู่อันเนี้ยเรื่องนี้ผมมองแบบนี้โดยภาพรวมทีนี้อันนี้คือผมเอาตัวเองไปแทนยาย่าทีนี้เราลองเอาตัวเองไปแทนพี่หมอกลางบ้างถ้าพี่บวงเป็นพี่หมอกลางตอนเนี้ยพี่บวงจะไปออกของกระแสไหมพี่บวงเพราะว่าตอนนี้พี่บวงเสียชื่อเสียงนะโดยที่พี่บวงไม่ได้ชี้แจงเหี้ยเลยอ่ะพี่บวงโดนแทงนะพี่บวงมาไหมมองระยะยาวอาจจะไม่ไปอาจจะเลือกที่จะใช้แพลตฟอร์มตัวเองอธิบายใช่ดีกว่าไปโดนจี้ถ้าไปออกโหนกระแสเนี่ยมีข้อจำกัดหลายอย่างคือมึงไปโดนพี่หนุ่มจี้แน่นอนพี่หนุ่มแบบว่าเอาไฟมาส่องมึงแล้วแบบมึงทำอะไรบ้างแต่ถ้ามึงอยู่ในแพลตฟอร์มตัวเองมึงมีเวลาของมึงเองมึงค่อยๆตั้งสติมึงค่อยๆพูดมึงใช้เวลาอธิบายไป10 คลิป20 คลิป 2-3 เดือนมึงทำไปแต่ในรายการโหนกระแสแม่งมีอยู่แค่1 ชั่วโมงครึ่งที่มึงจะโดนคนมาจี้มึงแล้วก็แบบไฟลนตูดแต่การเข้าถึงกลุ่มลูกค้าผู้คนที่มึงจะอธิบายให้กับสังคมที่เข้าใจมึงผิดมันคนละกลุ่มกันนะถ้าคนมันจะเกลียดมึงไปแล้วคนมันเกลียดมึงไปแล้วมึงไปพูดดีแค่ไหนมันก็ไม่มีใครฟังแล้วมันเข้าหูซ้ายทะลุหูขวาแล้วเอาสมมุติว่าพี่บวงสมมุติว่ากูคิดเป็นแบบซีนาริโอแบบอันนี้แบบตีต่างสมมุติขึ้นมากูไม่ไหวละกูรู้สึกว่าเฮียแม่งตีกันแล้วมันพากูซวยกูไปออกของกระแสเลยแล้วกูถีบออกทั้ง2 คนเลยก็คือต่อไปเนี่ยกูในฐานะพี่หมอกลางที่ยังมีเครดิตดีที่สุดกูจะไปเริ่มทำคลินิกใหม่แล้วกูก็คือออกมาแฉทั้ง2 คนเลยว่าอี2 คนนี้มันตีกันกูไม่เกี่ยวทุกอย่างเข้ามาอีนี่กูไม่เกี่ยวได้พี่บวงคือกูคิดว่าถ้าเป็นพี่หมอกลางเนี่ยแล้วไปออกโหนกระแสกูว่าแบบเปอร์เซ็นต์ที่เวมันจะออกมาดีเนี่ยมันมีอยู่แค่ 5-10% กูให้เลยน้อยอีกประมาณ 8-90% กูว่าพังคือมันก็คือแบบถ้ามึงโลเต๋าแล้วมันออกมาแบบดีมันก็ดีแต่กูคิดว่าแบบเป็นกูคงไม่เสี่ยงได้ถ้ากูเป็นพี่หมอกลางกูคงไม่เสี่ยงพิจารณาจากสถานการณ์พี่หมอกลางคือกูว่าพี่หมอกลางยังแพ็คอยู่กับยาย่ากูเห็นพฤติกรรมของหมอต่อแล้วตอนแรกกูนึกว่าน่าจะทรงดีแต่พอเห็นอธิบายแล้วก็ทรงแปลกๆด้วยก็ดูแพ็คกับยาย่าแล้วแต่ว่าพี่หมอกลางยังไม่เลือกออกมาพูดเนี่ยกูว่าเป็นคนที่ไหวพริบปฏิภาณดีที่สุดแล้วเขาก็ไม่น่าจะเลือกทิ้งคู่นี้ไปด้วยหมายความว่าในมุมกูคือถ้าพี่หมอกลางไม่เลือกที่จะทิ้งหมอต่อกับยาย่าออกไปนะอย่ามาออกโหนกระแสดีที่สุดมึงออกไงก็พังเพราะว่าถ้ามึงจะมาออกมันถูกให้มึงบังคับแล้วต้องเรียลทอล์กถ้ามึงมาแล้วมาครึ่งกลางๆมาคุยเอกสารนะมึงก็โดนหิ้วปีกกลับบ้านอยู่ดีแล้วไอ้เรียลทอล์กเนี่ยมันถูกขัดแข้งขัดขาด้วยกฎหมายไงมึงมาเรียลทอล์กกลางรายการแล้วมึงไปด่าคนนู้นคนนี้มึงโดนฟ้องอีกไอ้เหี้ยทีนี้โดนฟ้องบานเลยเพราะรายการโหนกระแสเนี่ยมันเข้าถึงทุกคนแล้วมึงโดนฟ้องมันโดนฟ้องตามจำนวนไอบอลไอ้เหี้ยแทนที่มึงมาเรียลทอล์กมึงโดนแบบฟ้อง100 ล้านดีนิดเละใช่กูคิดว่าไม่มาออกถูกแล้วพี่หมอกลางเรียลทอล์กเนี่ยดีไม่ดีมันเข้าตัวบริษัทและเข้าตัวยาย่าและเข้าตัวเองถ้ามันมีแผลถ้าตัวเองมีแผลนะเพราะฉะนั้นถ้าพี่หมอไม่อยากจะกอบกู้ตัวเองแล้วถีบทุกอย่างออกไปเนี่ยก็ไม่ต้องออกมาพูดแล้วก็เงียบๆไปคิดไปเรื่อยๆเฮียกูว่าเซฟที่สุดเข้าใจได้เพราะสุดท้าย
ถ้าเวลามันผ่านไปมึงลองนึกภาพว่าผ่านไปสักเดือน2 เดือนเนี่ยคนที่มันเกลียดไปแล้วมันก็เกลียดไปแล้ว คนที่ยังตามอยู่เขาก็ตามอยู่ใช่โอเคมันอาจจะเสียลูกค้าไปในส่วนหนึ่งอ่ะอันนี้กูว่าไม่ปฏิเสธแต่ว่าตราบใดที่พี่หมอกลางยังยืนแข็งๆแบบเนี้ยมันยังไม่มีแผลไงดีกว่ามึงมาออกคนกระแสแล้วมึงโดนตัดยับเหมือนยาย่าเนี่ยเหี้ยเปิดไปตั้งไหนเห็นหน้ายาย่าเละเรื่องดราม่าก็ปล่อยให้มันเป็นเรื่องของคนอื่นไปมึงก็ตั้งหน้าตั้งตาทำงานของมึงไปมึงก็ทำงานต่อชีวิตมึงก็ไปต่อกูพูดเลยว่าพี่หมออ่ะไม่ได้ติดเคสลูกค้าเฮียหรอกแต่เขาฉลาดพูดอย่างงี้กูเป็นพี่หมอไม่มาออกคือยาย่ามึงตีกับเมย์มึงก็ไปเคลียร์กันเองดิว่าอะไรอย่างงี้อีดอกใช่ไหมกูปวดหัวมันก็จะเป็นทรงนั้นก็ถ้าเกิดว่าให้สรุปอีกทีหนึ่งคือผมไม่ได้โทษเมย์หรือโทษยาย่าผมแค่บอกว่าประเด็นมันอยู่แค่เพื่อนรักที่เหมือนจะรักกันหน้าฉากแต่ออกมาแทงกันยับแล้วเราไม่รู้ว่าใครทำอะไรกับใครถ้าเขาไม่ออกมาพูดเราก็จะไม่มีทางรู้ส่วนประเด็นว่ายาย่าฮุบไหมพี่หมอมีส่วนร่วมในการฮุบไหมเนี่ยเราก็ยังไม่รู้อีกแต่ว่าตรงนี้แหละเป็นส่วนที่คุณเมย์เอามาตีแล้วทำให้ทีมพี่หมอกลางได้รับความเสียหายถ้าคุณเคลียร์เรื่องนี้ไม่ได้มันก็เป็นผลเสียอันนี้คือส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็คืออย่างที่คุยกับพี่บวงไปคือการเลือกเพื่อนการเลือกคู่ชีวิตหรือการเลือกอะไรเข้ามาก็ตามอย่างน้อยมึงเลือกคนที่มีความแฟร์เป็นพื้นฐานสำคัญไม่ใช่เลือกเพราะว่ามันดูดีเลือกมาแล้วส่งเสริมให้กูทำได้รุ่งเรืองแต่การเลือกคนที่มีความแฟร์ที่ไม่ได้เอาผลประโยชน์คือมันมาทำมันก็ต้องมีผลประโยชน์อยู่แล้วแต่มันก็ต้องมีความแฟร์ความเป็นเพื่อนเป็นพื้นฐานอยู่ด้วยที่ว่าถ้าเฮ้ยวันหนึ่งเรามีปัญหากันอะเรานั่งคุยกันข้างหลังเงียบๆแล้วจบแยกย้ายกันไปได้ไหมวะไม่ต้องมาแบบหรือถ้าเกิดว่าเทียบเป็นกรณีเหมือนถ้าเป็นภรรยาแต่งงานอย่างเงี้ยกรณีของคนที่หย่าแล้วแบบมึงคุยกันง่ายๆเซ็นใบหย่าแยกย้ายกันไปใช้ชีวิตแยกย้ายกันไปเติบโตหรือมึงหย่าแล้วมึงแทงกันอุตลุดมึงฟ้องกันล้มละลายคดี7 ปีอย่างเงี้ยมันสำหรับกูอ่ะอันเนี้ยเป็นสิ่งที่มันคือพีซอฟมายอ่ะมึงชีวิตมึงสงบสุขอ่ะใช่นั่นอันนั้นน่ะคือใจความสำคัญที่ผมเรียนรู้ได้จากเรื่องนี้ว่ามันเป็นเรื่องที่มึงไม่ควรมองข้ามก็คือเวลาเกิดปัญหาแล้วคนนี้มันเป็นคนที่เป็นนาร์ซิสซิสหรือเปล่ามึงระเบิดตัวเองที่จะแบบว่าก็กูไม่เหลือใครแล้วก็หรือมันพอเจรจาได้บิ๊กบ่วงแตกใครได้หุ้นครับบิ๊กบ่วงแตกไม่มีพูดเลยนะช่องบิ๊กบ่วงเงินโอนเข้าบัญชีพี่บิ๊กครับแล้วผมก็ให้พี่บิ๊กจัดการให้โอนให้ผมอีกทีนึงใช่ผมเชื่อใจแล้วไม่มีการเก็บเงินผมไม่มีการเก็บเงินของบิ๊กบ่วงเงินมาเท่าไหนกูแบ่งออก50หมายความว่าถ้าเลิกวันนี้ก็คือจบไม่มีผมไม่ได้เก็บเงินทรัพย์สินอะไรไว้เยอะก็คือคุยแล้วก็แยกกันง่ายๆอันนี้ช่องเรามันไม่มีอะไรเยอะสบายๆแต่ว่าไอ้เรื่องเนี้ยไอ้เรื่องดราม่าคลินิกเนี่ยมันมีอีกอย่างหนึ่งนะที่ผมเห็นพี่บิ๊กคืออะไรพี่บิ๊กเห็นไหมที่หลังๆมันเริ่มมีแบบหมอนู้นหมอนี้ออกมาโจมตีหมอต่อหมอกลางคือผมก็ไม่รู้นะว่ามันเกิดอะไรขึ้นอ่ะแต่ว่าแม่งทำให้ผมแบบนึกย้อนกลับไปถึงตอนที่แบบว่าแฮชแท็กมีปัญหาเลยแฮชแท็กมีปัญหาแล้วบริษัทคู่แข่งออกมาจิ้มอ่ะคือมันเหมือนแบบไอ้เชี่ยคือธุรกิจแม่งแม่งคือธุรกิจจริงๆอ่ะมันคือแบบว่ามึงอ่อนแอแล้วมึงโดนฉลามรุมแดกอ่ะเพราะว่าถ้ามึงล้มคนอื่นก็ได้ผลประโยชน์ถูกปะล่ะเขาก็ส่วนแบ่งทางการตลาดมันก็เหลือเพิ่มขึ้นอ่ะใช่กูเห็นแบบว่าแม่งจี้รัวๆเลยแม่งแบบวันนี้มาไลฟ์ดีกว่าเดี๋ยวเมาเรื่องนู้นเรื่องนี้จี้ยับอ่ะซึ่งมันก็มีหลักฐานไหมถูกต้องหรือเปล่าเขาเป็นฝ่ายผิดไหมอันเนี้ยต้องชั่งใจเยอะๆนะคือเราชอบไม่ชอบเนี่ยไอ้เชี่ยมันต้องฝึกการประเมินนิดนึงคือเอาอย่างเรื่องนี้นะผมไม่รู้ว่ายาย่าถูกหรือผมไม่รู้ว่าคุณเมย์ถูกอย่างที่บอกผมตอบไม่ได้มันอยู่ที่ว่าเขาทะเลาะอะไรกันผมไม่เข้าข้างใครเลยผมแค่อ่านไปตามเนื้อผ้าแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นณที่ผ่านมาตอนนี้คนที่โดนหนักสุดคือยาย่าคุณเมย์ได้คะแนนไปเยอะแล้วกลายไปว่าถ้ามึงจะคุยกันว่ามึงเป็นคนทำธุรกิจไม่ดีมันก็คุยได้แต่ถ้าเกิดว่ามึงไปดูคนด่าคอมเมนต์ด่าส่วนใหญ่ด่าอะไรด่าจมูกยาย่าไอ้สัสคนด่าจมูกยาย่าคือเป็นปริมาณ 80% ซึ่งกูคิดว่ามันไม่จะมีความจำเป็นที่มึงจะต้องเอาเรื่องของคนอื่นหรือปัญหาธุรกิจของคนอื่น
มันเป็นเรื่อง personal แบบนี้หรือโจมตีเรื่องส่วนตัวกันแบบนี้มันดูไร้สาระแล้วมันดูเละเทะเกินไปอันนี้คือผมไม่ได้ปกป้องยาย่าหรือไม่ได้เป็นอาหวังแต่มันไม่ใช่เรื่องที่มึงต้องมาคุยกันเว้ยไอ้ที่เรื่องจมูกอ่ะก็คือพอยต์ไปประเด็นหลักว่าคุณเป็นคนมีชื่อเสียงที่คุณแฟร์กับทางธุรกิจไหมเรื่องนี้เอาให้เคลียร์ถ้าไม่ให้เคลียร์คุณก็ไม่ให้การสนับสนุนก็จบแต่ว่ามันก็เหมือนที่ผมบอกฉลามแม่งก็ลุมแดกอะที่อะไรมันก็เล่นหมดอะจมูกเบี้ยวที่อะไรเงี้ยมันก็ดูเลอะเทอะไปไงคือมันก็มีความผมก็มีความสงสารยาย่าว่าแล้วมึงลองนึกภาพว่าคนที่ไปด่ายาย่าเรื่องจมูกมึงว่าผู้หญิงหรือผู้ชายผู้หญิงทั้งนั้นไหนเฮียไม่มีผู้ชายหรอกแล้วตอนนี้มันมีดราม่าเรื่องนึงควบคู่กันมาคืออะไร body shaming เรื่องแบบสาวอวบเนี่ยคือแบบว่าที่มีคนบอกว่าเฮ้ยถ้ามึงเป็นคนอ้วนนะมึงอย่าใช้แฮชแท็กสาวอวบมันมีคือผมเคยได้ยินคนพูดว่าเป็นผู้ชายพูดแล้วเขาเตือนผู้หญิงว่าเหล่าผู้หญิงจงพึงสำนึกไว้เถอะว่าศัตรูที่แท้จริงของผู้หญิงก็คือผู้หญิงนั่นแหละไม่ใช่พวกกูมึงคิดว่ามันจะมีผู้ชายคนไหนไปนั่งซูแบบอีดี้จมูกแม่งไม่ตรงด่าจมูกแม่งเลยเราไม่ได้สนเรื่องนี้ไงใช่ไหมล่ะแต่ก็รอดูไปอีกทีนึงว่าเบื้องหลังใครเป็น the real devil อันนี้ผมไม่รู้ผมไม่ตัดสินแต่ว่ามันเป็นได้หมดทุกทางนะทีนี้ประเด็นสุดท้ายคือประเด็นของคำว่าทองแท้แพ้อวดรวยผมเอามาขึ้นเป็นหัวไลฟ์ผมมีเขียนบทความไปเล็กๆน้อยๆผมไม่รู้ว่าพี่บวงมองประเด็นนี้ยังไงนะแต่ว่าเพื่อให้มันนานมากเนี่ยผมว่าไปนั่งคิดกับตัวเองมา2 วันนะว่าการที่เราเป็นคนที่ไม่ชอบคนอวดรวยเป็นคนที่มี red flag กับคนอวดรวยเนี่ยผมถามตัวเองว่าเราอิจฉาเขาหรือเปล่ามันเป็นปัญหาที่เราหรือเปล่าเราไม่สบายใจเหรอถ้าเกิดว่าเราต้องอยู่ร่วมกับคนที่อวดรวยมันทำให้เรารู้สึกด้อยไหมมันทำให้เรารู้สึกต่ำไหมมันเป็นคำถามที่น่าคิดแต่ว่ามันมีมิติที่ลึกมากกว่านั้นใช่มันอาจจะมีคนที่ไม่ชอบคนอวดรวยเพราะแค่อิจฉาแต่มันก็มีอีกหลายมุมที่มันไม่ได้เป็นเหตุผลนี้อย่างเช่นที่ว่าบางครั้งอ่ะเราอยากเข้าไปอยู่ในสังคมที่มันไนซ์ซึ่งกันและกันนะมันมีความอบอ้อมอารีมันมีความอ่อนน้อมถ่อมตนนะมันเป็นสังคมที่น่าอยู่มากกว่าอันนี้เป็นเหตุผลที่ผมพอจะยกเอามาตอบตัวเองได้ว่ามันไม่จำเป็นต้องเป็นคำว่าอิจฉาคนอวดรวยก็เลยไม่ชอบคนอวดรวยผมมองแบบนี้คือผมเคยอยู่ในสังคม A-back มาก่อนผมเคยอยู่กับสังคมที่มีคนแบบยาย่ามาก่อนแล้วผมไม่สบายใจมันเปลี่ยนให้ผมเป็นอีกคนหนึ่งที่พยายามอวดแข่งกับเขาแล้วเราเริ่มสูญเสียความเป็นคนไนซ์เป็นคนน่ารักไปเรื่อยๆจนผมได้ไปสังคมญี่ปุ่นสังคมที่ทุกคนมันทำตัวเล็กลงมันเข้ามาแล้วมันดับแสงตัวเองแล้วมันไปฉายแสงให้ผู้อื่นพี่ผมนึกภาพสังคมแบบนี้ออกมาคือมันอบอุ่นมันน่ารักมันระยะยาวมันมีมารยาทแล้วทุกคนมันก็ให้เกียรติกันและกันเปรียบเทียบกับสังคมที่มันแข่งกันอวดสวยอวดรวยอวดหล่อถ้าใจมึงไม่แข็งมึงก็จะหลุดไปแข่งกับมันแล้วสุดท้ายมึงก็จะละเลยเพื่อนที่เขาไม่ได้อยากมานั่งเล่นนั่งอวดอะไรแบบนี้แล้วมึงก็จะไปอยู่ในสังคมที่แม่งไม่มีเพื่อนที่จริงใจอยู่อันนี้คือประสบการณ์ที่ผมได้มาผมเลยบอกไม่ได้บอกกับตัวเองคือมันเป็นบทเรียนกับชีวิตว่านิสัยอวดรวยมันคงมีหลายเลเยอร์หลายสเต็ปหลายดีกรีแต่โดยภาพรวมๆแล้วสำหรับผมมันเป็น red flag ในการที่จะเลือกเป็นคู่ครองหรือเป็นเพื่อนหรือเป็นคนในสังคมรอบๆตัวผมเพราะว่าประสบการณ์มันบอกเราแบบนี้อีกส่วนหนึ่งก็คือว่าคนที่มีนิสัยขี้อวดที่มันไม่มีชั้นเชิงคือขี้อวดมันก็มีหลายแบบอีกมันเหมือนคล้ายๆกับขี้เก๊กที่เราคุยกันเรื่องของพี่โตโน่คือถ้าเกิดว่ามึงขี้เก๊กอย่างมีศิลปะเหมือนดาราฮอลลีวูดมันเสริมสร้างภาพลักษณ์มึงมาทำให้ออร่ามันออกถ้ามึงเล่นเป็นมึงใส่คอมเมดี้เข้ามาหน่อยมึงมีลูกเห็นอกเห็นใจสักนิดอะไรอย่างเงี้ยมันมีประโยชน์แต่ว่าถ้ามึงขี้อวดแบบไม่มีชั้นเชิงมึงขี้อวดแบบต้องการยกระดับต้องการสร้างภาพต้องการดูดแสงต้องการเพิ่มคุณค่าในตัวเองแล้วมันไม่มีความลุ่มลึกในการทำแบบนั้นเลยแม้มันจะไม่ได้เป็นการทำร้ายผู้อื่นไม่ได้ทำให้คนอื่นเดือดร้อนแต่กูมองว่าการอวดไม่ว่าจะอวดอะไรก็ตามหรืออวดรวยเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มาทำร้ายตัวมึงเองมันเป็นการกระทำที่ผมก็ไม่แนะนำให้ใครทำแล้วจากประสบการณ์ชีวิตที่ผ่านมาคนที่อวดรวยแบบ
หลุดเกินเบอร์เยอะๆดูไม่ค่อยเข้าท่ามันเป็นสัญญาณบ่งชี้ให้เห็นถึงพฤติกรรมคนที่มันเป็นพวกนาร์ซิสซิสหรือเป็นแมคคิอาเวลเลียนที่แบบอาการหนักๆมันจะมีนิสัยแบบเนี้ยออกมาให้เห็นโดดเด่นค่อนข้างชัดนะมันก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมผมถึงมองว่าพฤติกรรมอวดมันเป็น red flag อย่างหนึ่งแต่ไม่ได้ตัดสินว่าทุกการอวดมันจะบอกว่าคุณเป็นคนเลวเป็นคนแย่มันแค่เป็นสัญญาณบ่งชี้เฉยๆซึ่งที่ผมพูดเรื่องนี้หรือขึ้นหัวไลน์แบบนี้มันเป็นเพราะว่าหลังจากยาย่าไปออกรายการโหนกระแสเนี่ย1 วันให้ผ่านมาเนี่ยคือทุกอย่างใน Facebook กูพี่บวกมันเป็นยาย่าหมดเลยเว้ยทั้งนิวฟีดทั้งช็อตทั้งเหี้ยอะไรมึงเลื่อนช็อตคนอื่นไปแม่งก็เป็นคลิปยาย่าได้ขึ้นมาแล้วกูก็เพิ่งมาเห็นว่าโอ้เชี่ยมันน่าจะเป็นส่วนหนึ่งไหมที่ยาย่ามันโดนสังคมถล่มเยอะเพราะว่าคอนเทนต์ส่วนใหญ่ที่ย่าทำมันเป็นคอนเทนต์อวดรวยไงเป็นคอนเทนต์อวดรวยแบบไม่มีชั้น คน เชิ หมั่ ง นไส้ แล้วคนมันหมั่นไส้มันเป็นผลร้ายผลลบที่ทำร้ายตัวมึงเองในวันที่มึงก้าวพลาดเล็กๆน้อยๆมันเหมือนกับคอนเทนต์แบบว่าโชว์นมโชว์กลีบจิ๋มอะคือช่วงแรกอาจจะได้ความสนใจเข้ามาเยอะมาผลักดันช่องมึงเยอะแต่ว่ามันก็อาจจะเป็นผลลบผลร้ายทำร้ายมึงได้ในอนาคตถ้าเกิดมึงใช้มันไม่เป็นแล้วกูคิดว่านี่อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่ยาย่าโดนหนักก็คือคอนเทนต์อวดรวยที่มาย้อนทำร้ายตัวเขาแล้วกูมีพูดคุยกับคนใน Facebook ตัวเองนิดนึงว่าการอวดมันเป็นธรรมชาติของมนุษย์ไหมอะไรเงี้ยมันก็เป็นเรื่องที่น่าคิดพี่บวงว่ามันไม่ใช่เรื่องแปลกที่ว่าเวลาเรามีปมในใจหรือว่าชีวิตเรามันไม่เหลือเหี้ยอะไรเลยอะแล้วเราอยากจะมีมุมสักมุมหนึ่งให้สังคมมันยอมรับไม่ว่าจะเป็นอวดชีวิตอวดครอบครัวอวดความสามารถอวดแฟนอวดความสัมพันธ์อวดฐานะอวดความสำเร็จมันก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้เป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งแต่ว่าผมไม่ได้คิดว่ามันเป็นธรรมชาติที่มันจะมีอยู่แล้วมึงจะให้ความชอบธรรมกับการทำมันไปได้เรื่อยๆผมไม่คิดแบบนั้นผมคิดว่าถึงจุดหนึ่งที่ชีวิตมึงมันมีความลุ่มลึกมากพอแล้วมึงเสถียรพอชีวิตมึงสามารถอยู่ได้มีค่าได้โดยที่มึงไม่ต้องอวดอะไรเลยเว้ยนึกภาพออกไหมผมมองว่าไอ้คำพูดที่ว่าการอวดกันเนี่ยมันเป็นพื้นฐานของมนุษย์เนี่ยจริงมันเป็นพื้นฐานของสิ่งมีชีวิตทุกคนอวดหมดไม่ว่าจะอวดอะไรก็ตามมันคืออวดเพื่อให้ได้รับการยอมรับทางสังคมอะเพราะเราเป็นมนุษย์เราเป็นสัตว์สังคมใช่ไหมแต่ปัญหามันคือมันเกินเบอร์กูว่าอันนี้มันคือปัญหามากกว่าปัญหาที่แท้จริงคือมันเกินเบอร์มันไม่ใช่ว่าทุกคนไม่อวดกูว่ากูก็อวดนะแต่ว่ามันกูมีวิธีของกูอะที่แบบว่ามันไม่ให้คนอื่นหมั่นไส้มีชั้นเชิงหน่อยมีชั้นเชิงหน่อยคนอื่นไม่ได้มองว่าอันนี้กูอวดอะไรแบบนี้เพียงแต่ว่าคนที่มันเห็นชัดเจนแล้วมันเกินเบอร์แล้วคนหมั่นไส้มันก็คือกลายเป็นปัญหาไงใช่แล้วอีกมุมนึงคือว่าบางคนก็บอกว่าทุกสังคมมันก็มีคนอวดหมดแหละอันนี้ผมอาจจะมองต่างผมคิดว่ามันขึ้นอยู่กับสเกลสังคมด้วยสังคมมันแบ่งแยกย่อยได้เยอะไม่ว่าจะเป็นคนในประเทศมึงสังคมในโซเชียลหรือมึงมองแค่ครอบครัวมึงอะหรือแค่กลุ่มเพื่อนสนิทมึงหรือที่โรงเรียนมึงมันมีหลายกลุ่มหลายก้อนแล้วผมเคยอยู่ในสังคมที่แม่งก็มีแต่คนอวดแล้วอวดแบบเบอร์ตึงๆเยอะอะแต่พอผมได้ไปญี่ปุ่นอะมันคอนเฟิร์มเรื่องนี้ชัดเลยว่ามันมีอีกหลายสังคมจำนวนมากที่วัฒนธรรมการอวดมันไม่ได้รับการยอมรับมันไม่ได้เป็นสิ่งที่เขาทำกันแล้วเขาทำตรงกันข้ามเลยหลังจากที่ผมได้ไปญี่ปุ่นแล้วผมได้ไปถูกฟูมฟักกับคนที่มันมีแวลูในชีวิตใหม่มันทำให้ผมเลิกพยายามที่จะพยายามเพิ่มค่าตัวเองผ่านรูปลักษณ์ผ่านภาพลักษณ์แล้วหันมาโฟกัสว่าคุณค่าที่เราจะมีกับสังคมจริงๆคืออะไรให้มันมีค่าจริงๆไปโฟกัสสร้างค่าตรงนั้นเป็นคนที่ถ่อมตัวมีมารยาทอารมณ์ดีขยันอดทนใจกว้างเอาจริงเอาจังไอvalue พื้นฐานที่เราก็เคยรับรู้กันอยู่แล้วอ่ะมันมีสังคมเว้ยที่เขาให้ค่าแบบนั้นเพียงแต่ว่ามันก็มีอย่างสังคมไทยหรือที่เราเห็นในโซเชียลไทยเหมือนกับไลฟ์ที่ผมขึ้นก็คือทองแท้อวดรวยสังคมที่มันไปถึงขั้นที่มันจะเรียกว่าเละแล้วอะคนที่อวดคนที่เบ่งคนที่ทำตัวไม่น่าให้ค่ามันกลับได้ค่าได้แสงจากสังคมเอาแสงไปทางนั้นซัพพอร์ตไปทางนั้นพูดถึงตรงนั้นในขณะที่คนที่
แม่งเป็นคนเงียบๆแม่งเป็นคน introvert แม่งเป็นคนที่ไม่ได้ต้องการแสงแต่เป็นคนที่ทำเพื่อสังคมอยู่หลังม่านอยู่หลังฉากทำคนพวกนี้ไม่ได้รับทรัพยากรไม่ได้รับโอกาสในชีวิตไม่ได้รับเหี้ยอะไรเลยแล้วเขาก็ต้องอดทนทำดีงั้นไปเรื่อยกับอีกคนนึงที่แบบสัตว์นั่งเดินจิบไวน์ให้คนใช้เดินตามอะไรอย่างเงี้ยแล้วแม่งแบบได้ทรัพยากรไหมมันเป็นภาพของสังคมที่มันทุเรศแล้วมันก็จะไม่มีคุณภาพมันก็จะไม่ยั่งยืนแล้วมันก็จะไม่รักกันไม่ให้เกียรติกันคนที่เป็นคนถ่อมตัวมันก็จะหมดกำลังใจในการเป็นคนดีแล้วแม่งก็จะขึ้นมาทำตัวคล้ายๆเหมือนกันไปเรื่อยๆมันนึกว่าออกไหมมันจะยิ่งเละกันไปเรื่อยๆประสบการณ์ที่ญี่ปุ่นบอกผมว่ามันไม่ได้เป็นอย่างนี้ทุกที่แล้วคุณเลือกทำได้เพียงแต่ว่าคุณจะหาคุณค่าในตัวคุณได้ขนาดไหนคุณจะเซต value ของคุณยังไงมันก็เป็นสิ่งที่คุณเลือกแต่เรื่องเนี้ยผมมีอีกมุมนึงอยากจะมาแชร์พี่บิ๊กกับคนดูว่าผมเนี่ยก็ผ่านสังคมเดียวกับพี่บิ๊กมาผมก็เรียนที่เดียวกันรุ่นเดียวกันแล้วก็เอกเดียวกันใช่ไหมผมก็เจอสังคมเดียวกับพี่บิ๊กแต่ว่าอาจจะด้วยความที่ผมเป็นผมแบบเนี้ยก็คือเรียกว่าซื่อบื้อหรือไม่ได้ใส่ใจหรืออะไรก็ตามผมเจอคนที่ตอนแรกเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าเขาอวดหรือว่าเขาอะไรแต่ว่าเขาก็แต่งตัวแบบใส่เข็มขัดหรูๆใส่เสื้อมีแบรนด์ใส่รองเท้ามีแบรนด์แล้วเขาก็มาแบบพูดคุยกันแต่พี่บิ๊กก็รู้ว่าผมเป็นคนไงผมก็แบบว่าเสื้อแบบนี้ไว้หนวดไว้เขาเสื้อออกนอกกางเกงแบบว่ารองเท้าแม่งจะเป็นรองเท้าแตะอยู่แล้วอ่ะไม่ใส่เข็มขัดสิ่งที่ผมพบเจอก็คือมีคนบางกลุ่มที่เขาก็ไม่ได้แคร์ว่าผมหน้าตาเป็นยังไงนะเขาก็ยังคุยกับผมเป็นเหมือนเพื่อนคือเขาไม่ได้ยี้อ่ะเขาไม่ได้เห็นว่าผมแบบเฮ้ยเชี่ยไม่แต่งตัวไม่แบบว่ามีแบรนด์เนมเขาจะไม่คบไม่ใช่สิ่งที่ผมเจอคือเขาก็ยังคบแล้วก็คุยกับผมปกติให้เกียรติเราแต่ว่าพอเขาก็ให้เกียรติเราพอเวลาผ่านไปเนี่ยมีคนมาคุยกับผมว่าเฮ้ยอยู่ในสังคมแบบเนี้ยมันอึดอัดมันเหมือนเขาพยายามแข่งเขาพยายามอวดกันอยู่ตลอดมันเลยมาทำให้ผมนั่งคิดว่าจริงๆแล้วอ่ะคุณคิดไปเองหรือเปล่าว่าเขาอวดเพราะว่าผมเป็นคนหนึ่งที่ผมไม่เคยมานั่งซีเรียสเรื่องพวกนี้ไงแต่ว่าคนเหล่านั้นเขาก็ยังมาคุยกับผมเขาก็ไม่ได้ยี้เขาก็ไม่ได้มองว่าผมเป็นคนจนผมเป็นคนที่แบบว่าไม่ใช่แบบคนพวกเดียวกับเขาอะไรเงี้ยคุยกันปกติเรียนด้วยปกติไปเล่นเกมไปเที่ยวกันปกตินะผมก็เลยคิดว่าแบบหรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่ได้อวดรวยวะจริงๆแล้วเขาก็แค่แบบว่าแชร์สิ่งที่เขาสนใจอย่างเช่นแบบคนที่แม่งแบบเล่นเกมเดียวกันอ่ะแม่งก็ชวนกันไปเล่นเกมคนที่แม่งแบบว่าชอบดูอนิเมะเรื่องเดียวกันแม่งก็คุยกันเรื่องอนิเมะอะไรเงี้ยและในขณะที่แบบคนที่แบบชอบการแต่งตัวให้ตัวเองดูดีก็คุยกันว่าแบบมันมีแบรนด์เข็มขัดแบรนด์ไหนบ้างที่ทำให้ตัวเองดูดีหรือว่ามันมีรองเท้าแบรนด์ไหนบ้างที่ทำให้ตัวเองดูดีอะไรเงี้ยมันก็เลยมาทำให้ผมฉุกคิดผมก็เลยรู้สึกว่ามันก็คงจะมีคนทั้งสองประเภทมันก็มีทั้งคนที่เขาแค่แบบว่าคิดว่าเขาชอบในสิ่งนี้แล้วเขาก็จะมาแชร์ในสิ่งนี้ใครชอบแบบเดียวกับเขาก็คุยกันได้กับอีกประเภทหนึ่งก็คือเขาใส่ใจเรื่องพวกนี้จริงๆคือถ้าสมมุติว่าใครไม่ใส่แบรนด์เนมใครไม่อวดแบบเขาก็จะไม่ยุ่งผมคิดว่ามันน่าจะประมาณนั้นมันก็อยู่ที่คนเห็นด้วยคือแยกให้ชัดเพื่อให้แฟร์คือคนรวยกับคนอวดรวยเป็นคนละกลุ่มกันไม่เกี่ยวกันมันมีคนรวยอยู่ซึ่งผมไม่มีปัญหาและผมชื่นชมเยอะแยะมากมายใครมันจะเป็นคนอวดรวยมันเป็นเรื่อง subjective มากมันเป็นมุมมองใช่มันเหมือนกับว่าถามว่าพี่โตโน่ขี้เก๊กไหมเงี้ยมันก็แล้วแต่คนมองบางคนก็มองว่าพี่เขาธรรมชาติเขาเป็นอย่างนี้อยู่แล้วบางคนก็ต้องบอกว่าเขาขี้เก๊กหรือเปล่ามันก็จะตัดสินยากว่าใครถูกใครผิดผมว่าการแสดงออกแบบนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องมุมมองด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็สังคมก็เซนส์ได้ส่วนหนึ่งคือผมไม่ได้บอกว่าคนรวยจะต้องอวดรวยหรือคนที่ใช้แบรนด์เนมจะต้องอวดแบรนด์มันไม่เกี่ยวมันอยู่ที่วิธีการพรีเซนต์ตัวมึงและมุมมองของมึงที่ทรีตกับคนอื่นรอบข้างประมาณนั้นแต่ก็ไม่ได้มองอะไรแตกต่างกันแต่ก็คือประมาณนี้แหละเรียกว่าภาพสังคมสิ่งที่สังคมให้ค่าเป็นภาพสะท้อนว่าคนแบบไหนมีค่าอะไรคือค่าแล้วเราจะอยู่รอดกันไปได้ยังไงนะฮะ